เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะคะจะไปดูถ้ำแต่ละถ้ำคือถ้ำเอลล่าเนี่ยค่ะมันจะมี3เขาเรียกว่าอะไร3ศาสนา3ความเชื่อหลักๆอยู่ตรงนั้นนะคะก็จะมีฮินดูมีเชนแล้วก็มีพุทธก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถาปัตยกรรมของแต่ละความเชื่อนะคะว่ามันต่างกันยังไงจริงๆอะความเชื่อมันคืออะไรรูปปั้นหรืออะไรพวกนี้มันคล้ายกันมากเพราะมันปั้นจากคนเดียวกันครับแต่มันแบ่งเป็น3อย่างได้ไงเพราะว่าตอนโรมันมายึดครองพระราชาคนนี้เขาไม่ได้เป็นฮินดูหรือไม่ได้เป็นอะไรเลยเงี้ยแต่พอตอนมายึดเขาก็ได้อินฟลูเอนซ์ว่ามันก็สวยดีก็เลยเอามาแต่งด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงแต่วันนี้กันแบบว่าอาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่าเจ็บคอนะคะเมื่อวันเหนื่อยมากแล้วก็แบบว่าค่ะไม่คิดว่าถ้ามันจะเหนื่อยไม่ได้เตรียมตัวเองมาเพื่อแบบการเดินเยอะๆไงคะก็เลยแบบเหนื่อยเปยนะคะอ้าวกำลังรอซื้อตั๋วอยู่นะคะแล้วก็จะขั้นแต่ว่าคนเต็มเลยนักเรียนเห็นไหมนักเรียนมาทัศนศึกษาแน่เลยต้องบอกว่าเห็นทางเดินแล้วค่ะไม่ต่างจากเมื่อวานเลยแต่ว่าอันนี้เมื่อวานคือขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่คือแบบเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทางเดินจะเป็นยังไงดูทางเดินดิไปทำไมเหรอต้องใช้ตั๋วนี่เหมือนเดิมนะคะเขาเตรียมปนแล้วก็เจ้านี่มันมีความดูคนอินเดียเขาถือของเลยขอกันไปถ่ายผู้หญิงคนนั้นที่เอาของใส่หัวดูเขาวางกระเป๋าดิเขาวางแบบไม่ต้องเอามือจับเลยอ่ะดิเห็นป่ะเขาไม่ต้องเอามือจับเลยอะมะใช่เขาเก่งมากม้าบอกเลยม้าเห็นอะกระเป๋าเดินทางเราเห็นปะเขาโทนขึ้นไปอย่างเงี้ยสามใบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆกระดูกคอเขาไม่หักเหรอไม่รู้อ่ะไม่รู้เขาเคยเห็นกระเป๋าเดินทางไหมกูเห็นเขาแบกมอเตอร์ไซค์ไม่แล้วเขาบาลานซ์ปีนขึ้นบันไดเว้ยแล้วเขาบาลานซ์ยังไงเราผ่านรางรถไฟใช่ไหมเราไม่ทุกคนเราผ่านรางรถไฟบาลานซ์ยังไงก็ไม่รู้เนาะมอเตอร์ไซค์แบกขึ้นหัวแล้วแม่ก็ปีนขึ้นรางรถไฟเดิน300 เมตรอ่ะต้องบอกว่าถ้ำที่นี่ก็แบ่งเป็นมีหมายเลขถ้ำเหมือนกันนะคะจริงๆเขามาทำธรรมดามากใช่โคตรธรรมดาเลยไปดูมาแล้วพี่ไปสิ่งที่เรียกว่าเอแบกบางนาพี่เจอเลยหินอ่อนทำพิธีเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าบางกลุ่มยังทำไม่เสร็จนะคะเราก็เหมือนกับฟิลว่ามาทำพิธีว่ามาไหว้มาขอบคุณมาแบบมาบูชาเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยทำไมหน้ากันแดงขึ้นขนาดนี้แต่มันก็คงไม่ได้ส่วนห้องนี้โอ้แหละว่าไงคะคุณหมอเป็นหมอหมาหรือหมอคนขอให้ตามพิจิตทุกชาติไปอ่ะโอ้โหปิดยังไงอะนนท์เดี๋ยวถ่ายภาพหมู่ก่อนนะคะว่าแบบว่าเราทำมิชชั่นคอมพลีทแล้วมันใหญ่มากเลยนะเราทำทุกถ้ำอะค่ะมันก็จะเป็นฟีลแบบนี้เรียงไปใช่ไหมคะสมมติว่าเราอยากจะเข้าถ้ำนี้เราก็เดินเข้าสมมติว่าเราอยากจะเข้าถ้ำข้างหน้าเราก็ต้องเดินขึ้นไปโอ้โหเด็กกินข้าวกลางวันกันกินอาหารแขกคือแรงมากเด็กขอข้าวมากินกันนะคะเขาพามาทัศนศึกษาแล้วเด็กทุกคนก็จะมองกันแล้วก็มองกลุ่มคนไทยเหมือนกับเป็นของประหลาดคุณอยู่นู่นเลยนู่นเลยนี่ก็พูดเราสังเกตได้ว่าพูดเรียบกว่ามันจะเรียบใช่ไหมเรียบแล้วมีอะไรทั้งนั้นอ่ะมันจะมีความเป็นจีนไม่ลองเข้าไปดูมันจะมีความเป็นจีนมากกว่าเพราะว่ามันเป็นวัชิรยานไงความพุทธแล้วมีอยู่1 องค์โคจรแน่ๆที่มีดาวมีอยู่มันสุดแค่ตรงนั้นหรือมันไปมีอีกสุดแล้วโอเคงั้นไปให้สุดก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาเนาะดูน้ำตกโอเคเดี๋ยวเราจะทำแบบเมื่อวานนะคะก็คือไปในที่สุดก่อนแล้วค่อยเดินออกมา
ทยอยดูนะคะ เข้าไปในสุด เหมือนเข้านี่เราก็ต้องขึ้นบันได นะคะ นี่น้ำตก ตกตรงไหนคะ นี่ไงน้ำตก มองไม่เห็นค่ะใส่แว่นตาดำ ไปขึ้นไง ขึ้นไปทางไหนคะ ทางนี้รอคู่นี้ลงมาก่อน เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะทำใหญ่มากนะทำไมนะคะนนท์ ผมว่ารู้ไหมทำไมเขาพูด ไม่รู้ค่ะ หนักไปต่อปะเดี๋ยวจะชี้ไงต้องไปหาที่ไม่ดีให้อธิบายง่ายๆก่อนสมัยก่อนเลย จะอธิบายใช่ปะ อันนี้อะไรจะไปอันสุดก่อนไหม ใช่ อันนี้อันที่สี่ อันสุดท้ายคืออันที่เสื้อแดงแก๊สขาวยืนอยู่อันแรกสุดท้าย number 3 นี่น่าจะนำเมื่อวันแล้วมันไม่มีเรา that should be number 1 this is number 2 โอเค แล้วอันนี้อันที่สอง อุ้ย อันนี้อันที่หนึ่ง โอเค ใครกับอะไรอยู่ โอเค number 1 หวานปึ๊บ ไม่มีอันนี้เป็นแค่เป็นห้องนอนเฉยๆกุฏิใช่กุฏิ รู้ได้ไง ก็อยู่ห้องอยู่ต่อห้องเลยเนี่ยอย่างมีพื้นที่ที่กำหนดไว้มันคือ3 คูณ 3 เมตรเนี่ย อ๋อ สำหรับกุฏิสงฆ์อ่ะ อ่ะฮะ ทีนี้เนี่ยรู้ไหมว่าไอ้หลุมตรงนี้เขาวาง หลุมพวกนี้คืออะไร เทียนเทียนเราก็ระวังไว้อันเล็กๆซึ่งถ้ามองดูอะครับเนี่ยถ้ามองดูอะมันทะลุไปถึงอีกถ้ำหนึ่งมันทะลุไปถึงอีกถ้ำหนึ่งนิดนึงเห็นไหมรูเล็กๆพวกรูเลยเนี่ยเข้ามามองตาเราเห็นชัดเลยต้องมาดูอย่างเงี้ยนะ อ๋อ นี่ไง โอเค ก็คืออากาศเข้ามาได้ ใช่ นี่คือถ้ำเบอร์ 1 ค่ะ เดี๋ยวไปดูถ้ำเบอร์ 2 กันต่อ คือช่องระบายอากาศ ก็คือตามศาสนาเราคือกุฏิถ้ำเทวดา2 คนถือแส้ เป็นถือแส้ไม่ใช่ถือหอกไม่ใช่ถืออะไรต้องเป็นถือแส้ทีนี้แส้มาจากไหนเขาบอกว่าแส้มันมาจากเหมือนนักบวชสมัยก่อนแส้มันเป็นอะไรที่เอาไว้ปัดไล่แมลงได้โดยที่ไม่ทำให้แมลงมันตายเหมือนหางวัวหางม้า มันไม่ใช่แส้หรอกเป็นด้ามที่ปัดใช่ไหม ใช่เหมือนนี่มากกว่าแล้วพอเราเข้ามาดูด้านในเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันคือการเลเซนต์การเกิดใช่ไหมถ้าเรามองไปเสาข้างในเราจะเริ่มเห็นรูปภาพเขียนการแก่การเจ็บการตายมันจะต้องมีครบ มันส่องไปทีนี้สิ นี่ก็เป็นเห็นไหมต้องมีแค่2 อันมันก็คือแค่2 อันใช่ไหมแล้วนี่พอไฟส่องขึ้นมันจะเป็นเห็น3 เหลี่ยมใช่ไหม ไม่เห็นไหนสามเหลี่ยมอ๋อ คือรอนเนี้ยดินใช่ไหมในวิชาเราอันนี้คือดินถูกไหมแต่แล้วเนี้ยมันคือ6 เหลี่ยมถูกป่ะพอมันมีเงาเข้าไปเติม6 เหลี่ยมจะมีไฟเข้ามาผสมทันทีเห็นไหมแต่แล้วข้างบนสุดเนี่ยมองเข้าไปข้างบนสุดเขาจบด้วยทองเห็นป่ะแล้วก็มีลงครอบไว้ให้มันหล่อทองนั้นให้เป็นรูปเป็นร่างทีนี้เราจะเห็นว่าฐานก็พยายามทำให้เป็นดอกบัวด้วยคือด้วยความที่มันเก่ามากลายมันหายไปหลายส่วนเราก็เลยจะตีความยากอย่างนั้นเนี้ยก็น่าเป็นการตีความของดอกบัวเช่นเดียวกันแต่มันจะเป็นลอนพวกนี้คือไฟใส่แอบเข้าไปเสมอเพราะว่าพอ
พอเราดูลอนเห็นลอนไหมเขาจะใส่ลอนให้มันมีแอบความเป็นไฟเสมอเป็นสามเหลี่ยมต้องไม่มีไฟส่องเพราะถ้าไฟส่องปุ๊บมันจะไม่เห็นเห็นเงาตกทีนี้เนี่ยเหมือนเดิมก็คือนิ้วต้องมี2 องค์ที่ถือเสมอแล้วไอ้รังสีข้างหลังเนี่ยตอนแรกอ่ะมันมามีตอนเขาบอกว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะรูปของพระอาทิตย์อยู่ไม่ใช่ฉันพันรังสีแบบที่คนไทยคิดแค่เป็นตัวแทนของแบบเส้นกวาอะไรพวกนี้บ้างไอ้ทีนี้ก็คือเนี่ยผมยาวก็คือเขาบอกว่ามันเหมือนว่าเทพอ่ะที่ก่อนจะมาแบบบวชก็วันนั้นเขาจะไม่ตัดผมในยุคนั้นนะเขาก็เลยบอกว่าก็จะไม่ตัดผมแต่พอบวชแล้วก็จะตัดเลยจะมีก้นหอยทีนี้ก็จะมีเทวดาเหมือนบ้านเราก็จะมีเทวดา2 องค์ใช่ไหมก็ขึ้นอยู่กับยุคของสมัยแล้วนะว่าเทวดา2 องค์จะเป็นเทวดา2 องค์เนี่ยจะเป็นใครที่เท้าเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นบัวที่พ่นน้ำเท่านั้นแต่เมื่อวานที่เราไปบัวจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่อันนี้ดูเป็นฮอลนะนี่น่าจะกินข้าวน่าจะฉันเพราะว่าโซนเนี้ยทางเนปาลก็มีวัดทรงเดียวกันเหมือนกันก็คือมันจะเป็นวัดที่เขายังใช้อยู่ที่เนปาลเขาจะเป็นฮอลประมาณนี้แหละเล็กสั้นเหมือนนี้นิดนึงตรงกลางอ่ะก็คือเอาไว้วางบาตรแต่ไม่ใช่บาตรเหล็กนะสมัยก่อนมันบาตรไม้นะพี่ปาเนาะวางบาตรก็จะคุยตรงนี้แหละกับข้าวนี้ทะเลสีเกตบาตรอะไรไม่เรียนดูอะไรอ่ะในช่วงแรกของพุทธมันมีการimplementเรื่องระดับชั้นเทพถูกไหมคือจำได้ไหมที่คนไทยเขาจะบอกว่ามีระดับชั้นแบบนั่งสมาธิอันนี้คือระดับเทพเหรอมันคือระดับชั้นของเลเวลของสมาธิที่เขาเรปเปอร์เซนต์ในยุคนั้นคือความต่างของเราอย่าล้มนะม้าบอกว่าอย่าลืมไปถ้ำเบอร์ 10นะว่าให้ไหว้ตรงนี้กันก่อนแล้วค่อยไปของพุทธตรงนี้ใหญ่สุดเราตอนนี้รู้สึกแม่งมีเกินกว่าที่เขามีตั้งแต่ต้นคือในคัมภีร์ของฝั่งที่เป็นทิเบตเองก็บอกไว้ว่าระดับชั้นมันมีไม่เกิน5 ขั้นนะแต่ของไทยแม่งล่อไป7 8 9บางทีกูเห็นนะแล้วแต่ว่าเราอยู่ในระดับที่ทำเบอร์แหละเอาให้ที่ทำเบอร์อะไรคะเบอร์ 15เบอร์10เบอร์ที่สวยทำสวยสุดใช่ไหมแต่ของพุทธนะเขาบอกว่าที่สวยสุดที่สวยสุดเพราะมันแกนสุดเลยอลังสุดเราสุดมือว่ะเหมือนอันเนี้ย100%เลยอยู่อีกที่นึงใช่อยู่แต่ที่นี่เขาจะเป็นเหมือนในความเชื่อของเขาเนี่ยเขาจะเชื่อว่าพระศิวะอยู่ที่เขาไกรลาชใช่ไหมพระเจ้าของเขาอันนี้เขาจะทำจำลองเป็นเหมือนกับเขาเรียกไกรลาชเทมเพิลคือรูปทรงเหมือนคล้ายๆเป็นราชรถที่ว่ามีล้อมีอะไรที่จะเป็นราชรถแห่มุ่งหน้าไปทางเขาไกรลาชแล้วทำไมถึงต้องขุดในเมื่อเป็นราชรถเขาเคยสร้างแบบจำลองขึ้นมาแล้วไอ้แบบจำลองนั้นต้องถามพี่ปาว่ารายละเอียดจริงๆมันละเอียดกว่านี้อีกนะแต่มันเล็กกว่านี้หน่อยเดียวแล้วพอมีว่าทรงนี้อยู่หลายที่ในความเชื่อของเขาแต่อันที่เก่าที่สุดรู้สึกอยู่ทางใต้หน่อยชื่อเดียวกันเลยชื่อเดียวกันเลยชื่อเดียวกันเป๊ะเลยแล้วแม่งอยู่แบบอยู่กลางเมืองเลยนะคืออยู่แบบอยู่กลางเมืองเลยแบบไม่มังคุมันลงสีแล้วมันก็เลิกลงสีก็ไม่เข้าใจเข้ามาเขาเจอผู้หญิงจำได้ไหมที่เล่าให้ฟังว่ามันต้องเป็นแบบ
กี่ยวกับเรื่องเพศอ่ะมีช้างมีทุกอย่างเลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบบกระจงอะไรแบบไข่นี่จริงนะนี่ไม่ได้แบบไม่ได้ลามกนะเรื่องจริงๆแล้วดูคือถ้ามองแบบข้างบนอ่ะมันเป็นทรงนี้เลยมันเห็นเพราะว่าพี่ไม่เห็นนะเขาบอกตอนเมื่อกี้ที่เรานั่งกันแล้วถ้าเราขึ้นบันไดไปอ่ะเขาจะขึ้นไปดูข้างบน NTC かなตรงนี้ก็ได้พอได้อยู่ACTC がเนี่ยมันจะเป็นไอ้จำได้ไหมที่เคยบอกว่ามันจะเป็นอวัยวะเพศผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะคือถ้ามองเลยข้างบนมันจะเป็นรูปนั้นเลยนะแต่มันจะเหมือนรถด้วยมันจะเหมือนรถในเวลาเดียวกันอธิบายยังไงวะพี่ปาแต่ก็ลมนั้นเลยเนาะ คืออันนี้เหมือนเป็นตัวราชรถอะแต่สมัยก่อนมันจะเป็นล้อใหญ่ๆใช่ไหมแต่อันนี้เขาจำลองเป็นเหมือนช้างให้ช้างลากมีช้างหลายๆตัวหนุนอยู่ข้างใต้แล้วก็ฝั่งเนี้ยที่เป็นรายละเอียดเล็กๆตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องราวฝั่งหนึ่งจะเป็นเรื่องรามายณะเรื่องรามเกียรติ์อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเรื่องมหาภารตยุทธเป็นคัมภีร์ที่ฤาษีเขียนไว้ของคือสองอันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้มากภารตะเนี่ยห้ามสวดเลยนะห้ามสวดในบ้านเพราะเขาเชื่อว่าพี่น้องจะทะเลาะกันแล้วก็ส่วนรามเนี่ยเขาให้สวดแค่ที่วัดอะเขาก็ไม่ให้สวดในบ้านไม่มีอะไรให้สวดในบ้านเลยกูไม่เข้าใจคนอินโดแต่อย่างเงี้ยอันเนี้ยเรื่องเนี้ยดูอันนี้คืออันนี้มหาภารตะเพราะว่าขี่ราชรถยิงธนูอันนี้ตีกันข้างในอาคารเนี้ยถ้าจำไม่ผิดจะมีเมืองเขาเรียกว่าโคนันที่เป็นพาหนะของพระศิวะแล้วศิวลึงจะอยู่อาคารหลังนี้แล้วเป็นความเชื่อของฮินดูคือมันใหญ่อย่างเดียวตรงเนี้ยมันเท่เพราะมันใหญ่อย่างเดียวโอ้มีช้างมีไอ้โคชสารมันคือจระเข้ก่อนโคชสารคือช้างมันคือฟังก่อนโคชสารมันคือช้างแต่ที่เนี้ยมันจะเป็นตัวสิงโตนะจมูกช้างที่ไทยก็มีเอาไว้ส่งพวกแบบเจ้าขึ้นสวรรค์เวลาตายโคชสิงมันเรียกแค่นั้นเลยโคชสีทีนี้เนี่ยมันก็จะมีจระเข้ด้วยแต่ต้องหาก่อนอันนี้คือสิงใช่ไหมเนี่ยใช่ทำไมที่นี่เขาถึงให้ความสำคัญกับสิงโตนะแต่ช้างเนี่ยเข้าใจได้สิงโตเนี่ยมันไม่ค่อยมีในอินเดียนะสิงโตอ่ะสิงโตไม่ค่อยมีมันเริ่มมีมายุคที่พระเจ้าโศกเริ่มสร้างเริ่มจะมีสิงโตเหมือนความยิ่งใหญ่แผ่อาณาจักรตัวเองป้องเหมือนกับว่าเวลาสิงโตกับลามันจะเสียงดังตอนเนี้ยที่ผมเข้าใจเองนะคือตอนเปอร์เซียมาตีเนี่ยมันเอาสิงโตมาด้วยเพราะเปอร์เซียเนี่ยทับหน้าเป็นสิงโตกับรถลากไม่ใช่รถม้านะคือทับหน้าอินเดียจะเป็นม้าทับหน้าเปอร์เซียเนี่ยสิงโตกับช้างก็สิงโตก็ฟาดฟันสิงโตกับช้างทับกลางนี่เห็นไหมที่บอกเป็นห้องอ่ะมีอย่างเงี้ย56 รูลองเดินนับไปมี56 รูล้อมไม่นี่เลยคุณผู้ชมนับนะคะกูไม่นับให้คุณผู้ชมนับค่ะอ่านไปกี่เนี่ยมันจะเหมือนจีนเลยคือที่เขาบอกว่ามันมีความเป็นจีนด้วยน่าจะมีจีนอยู่เพราะว่าสิงทุกตัวเลยนะแม่งคือสิงจีนเว้ยคือตอนแรกอะไอ้ปีเสียสิงพวกนี้เลยมันคือปีเปียเลยเว้ยมีกลมๆนั่นน่ะไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เฉพาะสิงโตเท่านั้นนะที่จะมีเนี่ยทุกที่ในเนี้ยสิงทุกตัวแม่งจะมีแผงคอเหมือนแผงคอจีนแล้วเขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นสถาปนิกที่เป็นคนจีนมาช่วยร่วมด้วยแต่ก็โอเคแหละเพราะว่าสมัยก่อนชมพูทวีปแม่งใหญ่พอที่จะมีการค้าขายระหว่างประเทศแล้วไงฟังก่อนจีนเนี่ยมีอยู่ยุคหนึ่งจีนเนี่ยรวยมากซะจนเอาสำเภานะโลออกไปประมาณ
800 ลำรวมถึงเอาพลม้าออกไปประมาณ 800,000 คนแบกลากสมบัติไปเป็นกองๆเพราะจีนเชื่อว่าจะเอาไปแจกให้คนทั้งโลกเพราะกูรวยแล้วทีนี้เนี่ยมันอยู่ช่วงไหนมันอยู่ช่วงเดียวกับที่โพลินีเซียก็คือชนเผ่าเล็กๆแบบตรงเนี้ยมี56 อันนับไป56 ล็อกทีนี้โพลินีเซียเดินทางมาถึงเนี่ยก็เดินทางมาถึงเกือบอเมริกาแค่เลยอเมริกาไปนิดนึงจะเจอกองพลเรือจีน 8,000 ลำก็คือเตรียมพร้อมถล่มยับเลยอันนั้นคือความยิ่งใหญ่ของจีนในยุคนั้นมากก็เลยคนเขาก็เลยพูดบอกว่าจีนแม่งน่าจะอยู่ในทุกที่เว้ยเพราะเนี่ยอีกแล้วเห็นไหมขอแค่เหมือนสิงใช่คือจะบอกมันเป็นผลหอยเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าอันนี้คือห้องนะคะที่มีจำนวนทั้งหมด56 ห้องสำหรับนั่งสวดมนต์ของฤาษีต่างๆจะในมุมนี้ไม่ปุ๋ยนี่เห็นไหมไกด์บอกว่าสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่เขามีกฎค่อนข้างเยอะก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะเวลาคนอินเดียไปเที่ยวใช่ไหมคะก็จะมีเนี่ยปีนป่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆที่เขาก็เลยทยอยออกเขาได้มีทั้งหมด5 ตึกล้อมนะถ้าน้องเข้าใจไม่ผิดตึกตรงกลางแล้วก็อีก5 ตึกล้อมแต่มันเป็นตึกตันๆนะข้างในมันไม่มีห้องนะห้องสำคัญห้องเดียวคือห้องมีห้องอันเดียวมีห้องแค่ห้องเดียวคนอินเดียเขาอยู่ที่นี่แต่เนี่ยคือห้องงงว่าถ่ายกับเขาทำไมเราดูน่าตื่นเต้นกว่าที่นี่เหรอแต่ละบรรทัดก็คือได้ไปเซ็น1 ตอนบนสุดอาจจะเป็นเรื่องของตอนนั้นแย่งสมบัติกันก็เลยตัดสินใจลบอันนั้นลากราชรถมาแล้วยิงไอ้ที่ยิงเป็นพันดอกจำได้ไหมที่ฆ่าจะไม่ตายฆ่าจะตายแล้วก็นอนยิงพี่ไม่ให้ผมพี่ไม่ให้ผมตอนนี้คือขอถ่ายรูปนะจ๊ะตอนนี้กลายเป็นเซเลบอินเดียไปแล้วค่ะขอถ่ายรูปวิถีนักท่องเที่ยวนะคะเดินขอถ่ายรูปไม่เดี๋ยวนนดูแม่ไม่เดินกับพี่ส้มมานานแล้วถามพี่ปาดิแม่เดินมากับนนกับพี่ปานะสวัสดิ์ไปเพราะว่ามันไกลเดินไม่ไหวแม่แยกวงแล้วนะไม่เดินขี้เกียจคือแม่เดินกับนนกับพี่ปามาตั้งแต่ต้นเลยพี่ส้มไปไหนไปแล้วก็ไม่รู้ถ่ายเลยมาแล้วแต่เขามาสร้างทีหลังนะรู้ป่ะดูดิจอดตรงนี้เลยไม่ต้องเดินไกลจริงขอบคุณภูมิอยากเดินไกล thank you ไหนไว้ปลาที่มันเป็นดอกบัวจำได้ป่ะตรงนี้ป่ะครูจำได้ว่ามันสวยมากความคิดครูคือสวยจังเลยอธิบายก่อนเช่นเกิดขึ้นพร้อมกับพุทธแต่คอนเซปต์เขาอย่างเดียวเลยคือเขากลัวไม่ใช่หรอพร้อมๆกันอาจจะก่อนมาหน่อยนึงอาจจะก่อนมาประมาณ100ไม่ถึงประมาณนั้น20-70 ปี100 ปีประมาณนั้นนะก็ความเชื่อเหมือนกันเกือบเหมือนกันเป๊ะต่างกันอย่างเดียวคือเขากลัวบาปมากกว่าเราเขากลัวบาปถึงขั้นที่แล้วเชนเนี่ยพุทธเจ้าไหมไม่มีครับเขาไม่ใช่พุทธเจ้าเป็นเขาชื่ออะไรนะพี่ปาเขาเรียกศาสดามหาวิระมหาวิระจริงๆเนี่ยมหาวิระเนี่ยมีหลายชื่อนะแต่หลักๆเลยเนี่ยแอสโตคือเขากลัวบาปเขาคิดว่าทุกอย่างมันมีชีวิตฉะนั้นเนี่ยห้ามเดินถ้าเดินต้องกวาดไปด้วยเดินไปด้วยใส่ผ้าปิดปากตลอดเวลาเพราะกลัวมีแมลงเข้าปากเวลาพูดถ้าเขารู้เรื่องแบคทีเรียกูบอกเลยศาสนานี้ชิบหายแน่ซึมเข้าไปในผิวห้ามหายใจไหมพี่ปาเขาก็เห็นแค่แมลงตัวเล็กที่มองด้วยตาเปล่าเขาก็กลัวแล้วแค่เดินแค่แบคทีเรียคือไม่ต้องขยับไอ้เหี้ยเนาะความต่างของเชนจะต่างกับพุทธตรงนี้คือพุทธเนี่ยจะเป็นวงกลมหลังหัวเชนเนี่ยจะไม่ใช่วงกลม
จะเป็นใบบัว แล้วที่สำคัญคือเชนไม่มีจีวร มีใส่เป็นผ้าคลุม ใช่แต่ไม่ใช่ จีวรก็มีก็เรียกจีวรเหมือนกันแหละก็มีผ้าคลุม เป็นสีมันหายว่าปลา มันเป็นสีนะคะมันเป็นสีสวยมากตอนมาเว้ยแต่นี่มันหายไป เห็นไหมข้างหลังเนี่ยดูดี เห็นไหมเหมือนพุทธศาสนาเนาะชอบจังเลยอ่ะเดินเข้าไปได้ไม่ต้องส่ง โอเคทีนี้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยลองดูเหมือนพระไทยมากกว่าคือข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ชั้นพลังสีแบบที่พระพุทธเจ้ามีสิ่งที่มีเนี่ยก็คือเป็นดอกบัวอยู่ข้างหลังทีนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยเหมือนที่ญี่ปุ่นไหมเพราะว่าที่เทจริงๆมีอิทธิพลกับทางพุทธทิเบตด้วยก็คือข้างบนเนี่ยก็จะเป็นชั้นเนี่ยแวะไปแวะมาไอ้ชั้นยอดไอ้9 ยอดบ้านเราเนี่ยฉัดเนี่ยคือฉัดของเขาพอมันคือฉัดของเขาเนี่ยฉายข้างบนเนี่ยฉายข้างบนตรงๆฉายข้างบนแค่นั้นพอเป็นฉัดเนี่ยเรปเรเซนต์แค่3 ยอดไม่มีถึง7 ยอด9 ยอดบ้านเราทีนี้ก็มันมีผมไม่มีผมเหมือนกันด้วยมีผมของเราก็มีผมเอาจริงๆค่ะและมีนมไม่มีชุดไม่มีจีวรไม่มีจีวรจะเห็นอวัยวะเพศชัดเลยใช่นี่จูจริงไปทีนี้ศาสนานี้ก็อิงพุทธเยอะนะจะบอกให้เราก็อิงเขาเยอะเหมือนกันนะความเชื่อต่างๆอย่างเช่นต้นไม้มีเทวดาอย่างเงี้ยมาจากเขานะโอ้ดีเทลเขาสวยกว่าจริงด้วยดูสิดอกบัวเขาก็ดูขลังนะอวัยวะเพศชัดแจ๋วเลยเนี่ยเขาจะไม่มีอันนี้เหมือนเราเขาจะไม่มีพญานาคนี่การ์ตูรู้อันนิดเดียวจุ๊อันนิดเดียวแต่นี่เห็นเลยว่าเป็นสีนะลูกขอโทษเราเลือกว่าเนี่ยอันนี้เป็นคนเขามาสะดุ้งช้างดูสิเขาลอกไปไหนด้วยเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะต้องเดินอ้อมไป3 ศาสนาที่เคยอยู่ร่วมกันมาไม่ตีกันเพราะอะไรเพราะเขาพบเห็นกันทางเพเปอร์เลยคือนี่เราเดินมาอีกถ้ำหนึ่งนะคะก็คือตะกี้ออกมาจากรูนั้นนะคะทางเชื่อมที่เดินเชื่อมออกมาเพื่อเจอนี้ดอกบัวเหมือนดอกบัวชมพูเลยนะถ่ายช่างจะมาว่าเชนมีรายละเอียดมากกว่าเนาะดูดิใช่หินอย่างเงี้ยมันน่ากลัวโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการเดินดูถ้ำเอลล่านะคะเราพาไปดูกันทั้งหมด3 ถ้ำแล้วนะก็จะมีถ้ำของพุทธถ้ำของเฮนดูถ้ำของเชนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรมากขึ้นจากคลิปนี้แล้วกันนะคะก็คงไปแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ถ้าทุกคนเห็นก็คงแบบรู้ว่าก็แบบเมาแดดเพียแดดแล้วก็แบบร้อนๆด้วยนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราจะพาไปดูอะไรอีก